สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้จะตั้งใจบน state hooks บน ref hooks บนuseEffect hooks so วันนี้เราจะตั้งใจบน react hooks และใช้อย่างไรและมีpros and cons ของ react hooks อะไรครับและเราจะสร้าง basic login formมีอีเมลและมี password และที่นี่ login disabled และหลังจากนั้นเราจะเขียนอีเมลของเราแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มี at symbol ที่นี่มี validation ข้างในนี้ at email.com และเราจะเขียนว่า password ถ้าเกิดว่า password น้อยกว่า6 ตัวจะไม่รับและหลังจากนั้นมี login enabled และหลังจากนั้นจะไปถึงเว็บนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะ refresh ที่นี่ส่วนมากจะแสดงว่าlogin page อื่นและที่นี่มี log out button ที่นี่จะเก็บข้างใน local storage ของเราครับ so ข้างในapplication ของเราเห็นว่าที่นี่มี local storage is logged in value ที่นี่มาจาก react ของเราครับ so จะแสดงว่าใช้ local storage อย่างไรด้วยครับและจะไปถึง logout และ local storage หมดไปแล้วครับ alright so with that let's get started with react hooks today okay มี project fresh project ตัวนี้ครับและมี default react startup ที่นี้และเราจะทำความสะอาดนี้และจะเริ่ม so จะลบ setup test จะลบ report vitals ลบ logo ลบ index css actually keep index css ขอโทษครับลบ app.js test และลบ app css ลบทั้งหมดนี้ได้ครับและข้างใน app.js จะเขียนว่าที่นี่ลบทั้งหมดนี้และจะแค่เขียนว่า h1 test ก็ได้และจะลบนั้นลบทั้งสองนั้นและข้างใน index css ลบทั้งหมดนี้ด้วยครับและ index.js ลบ report web vitals ลบนั้นและลบทั้งหมดนี้ and we should be okay with test perfect ถูกต้องครับโอเคที่แรกเราอยากสร้าง web page ของเราครับ so ผมอยากสร้าง login page และ index page or home page และ log out page so ผมจะสร้างอะไรครับผมจะสร้างที่แรกมี home page จะมี login log out และ header ด้วยครับ so จำเป็นต้องสร้าง components so ที่แรกผมจะสร้าง component folder so maker source/components และข้างใน components whoops wrong folder react hooks there we go ข้างใน react hooks มี components folder และข้างใน components ผมเอา header component เอา home component มี login component logout component และมีUI components วันนี้จะสร้าง UI components ของเรา so maker source components ที่แรก header.js และจะแสดงว่า header module.css ด้วยครับโอเคที่แรกจะสร้าง header ของเราและสร้าง home ของเราด้วยครับ maker source components home และ touch source components home.js โอเคมี home directory ผมเขียนผิดครับ source components header.js ไม่มี directory ขอโทษครับเป็น file and there we go และอยากใช้ touch source make directory source components header และหลังจากนั้น touch source components header.js และ header.module.css โอเคดูดีขึ้นขอโทษครับ so มี header มี header.js และมี module ที่แรกผมจะแค่เขียนว่าข้างใน header จะเขียนว่า export default function header
และข้างในนี้จะใส่ props และ return แค่เขียนว่า h1 this is my header และข้างใน home แค่อยากเขียนว่า export default function home ใส่ props ในนี้ได้ครับ return และข้างในนี้ผมอยากเขียนว่า header alright so auto import header จากข้างบน and ใส่ข้างใน fragment ได้ครับและทีนี้ข้างใน app.js จะเขียนว่า home ได้ครับ so เขียนว่า home and มี this is my header ถูกต้องทั้งหมดข้างบนทีนี้ครับ perfect so จะใช้ styling นิดหน่อยและจะเพิ่ม button ข้างในนี้ so มี button และข้างในนี้มีเขียนว่า logout button so บนทีนี้เกี่ยวกับไม่มีอะไรของ div so ใส่ div ได้ครับและทีนี้เขียนว่า class name คือ classes dot header classes มาจากที่ไหนครับ import classes from dot slash header dot module dot css okay cool และนี่คือ classes or class name classes dot logout button แต่ว่าผมจะเปลี่ยนไปนี้ถึง button จริงๆ so ผมจะเปลี่ยนไปนี้ในเวลาหน่อยแต่ผมอยากใช้ styling ของนี้ข้างใน header.js และหลังจากนั้นเราจะสั่งข้างใน UI so ทีนี้จะเขียนว่าข้างใน index.js actually let's do this first ข้างใน header.js save นี้ได้และดูแบบนี้ so อยากเปลี่ยนไปวิธีนั้น and we can do this ข้างใน header module dot header display flex cool ดูดีขึ้น we can do a background and in here ผมอยากใช้ background cyan or dark blue ก็ได้ครับ so there's a dark blue background we can do text color is white and ข้างใน index.css star margin 0 padding is 0 font family is Arial และข้างใน app.js or index.jsลืม import dot slash index dot css and มี header ดูแบบนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ awesome so ข้างในนี้ผมจะใช้ padding ประมาณ1 rem top and bottom or 2 rem top and bottom and 4 rem on the side awesome และ justify content space between และ logout button มาถึงที่นี่ awesome ดูดี and we can do a margin bottom of 3 rem perfect และ logout button จะเปลี่ยนไปทีนี้มี dot logout button display none okay we have the right one มีถูกต้องครับข้างในนี้ผมอยากใช้ padding 1 rem 2 or ขอโทษครับใช่1 rem และ 2 rem ที่นี้ perfect และจะใช้ border radius 1 rem okay maybe 1.5 rem ดูดีขึ้นและ font size คือ1 rem and background ถ้าอยากเปลี่ยนไปได้ dark cyan okay doesn't look that great let's just try regular cyan yeah looks okay let me border none okay perfect
so มี log out button นี้ผมอยากใช้ styling ของทั้งหมด button แบบนี้ so ผมจะเขียนว่า create a component a UI component so make their source components UI touch source components UI button.js และข้างในนี้ผมอยากใช้ button.module.css so ข้างใน UI มี button.js ที่นี่ so ผมจะ copy ทั้งหมด log out button จากที่นั้นและใส่ข้างใน button module และเปลี่ยนไป log out button ถึง button ธรรมดาโอเคและข้างใน button ที่นี่ export default function button props และข้างในนี้ผมจะสั่ง button element return a button element และระหว่างที่นี้มี props children และข้างใน button element จะเขียนว่า class name คือ classes button และข้างในนี้จะเขียนว่า import classes from /button.module.css โอเค cool และอยากใช้ button เปลี่ยนไปที่นั่น so ข้างใน header จะ comment out นั้นได้ครับและเขียนว่า button ที่นี่และจะ import และมี log out hey there's my button แค่ import จาก component ที่นี่และมี button ที่นี่ cool เราจะเปลี่ยนไป button ในอนาคตแต่ว่าจะอยู่แบบนี้ตอนนี้ได้ครับ so มี function button มี props ใส่ props children ข้างในนี้ได้ครับและมี class name button ที่นี่ awesome okay now อยากใช้สั่ง login form ที่นี่ครับ okay so make their source components login touch source components login.js login.module.css และข้างในนี้ผมจะแค่เรียกว่า logout.js และ logout.module.css ด้วยครับ I don't think we'll use logout module CSS จะไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรสั่งได้ครับ so now we have our login.js ข้างใน login.js export default function login และใส่ props ข้างในนี้ return และข้างในนี้จะเขียนว่าที่แรกมี div และข้างในนี้ผมอยากใช้ email password and login button และ email และ password เป็นวิธีของ input so จะใช้ label และ email และข้างในนี้ html4 คือ email field และข้างในนี้ input type คือ text และข้างในนี้ผมจะทำ email verification so ผมจะเก็บ text ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปถึง email และอยากใช้ html5 ทำ verification validation ทำได้แต่วันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ validation อย่างไรก็ผมเขียนว่า text ที่นี่และมี placeholder actually ไม่ต้อง placeholder แค่อยากใช้แบบนี้ตัวนี้ครับและจะใส่ข้างใน div ของตัวเองได้ครับโอเคและข้างล่างผมอยากใช้วิธีเหมือนกันได้ครับแต่ผมลืมทีนี้ id equals to email และอันนี้คือ password และ html input type a little more room there we go ดูดีขึ้นขอโทษครับ id คือ password และข้างในนี้จะเปลี่ยนไปนี่ถึง password
และเปลี่ยนไปวิธีนี้ถึง password ด้วยครับโอเค so ล่าสุดมี button และ button import ข้างบนแล้วครับและทีนี้จะเขียนว่า login cool และ login และใช้วิธีนี้ที่ไหนครับใช้ใน home ได้ครับข้างหลัง header มี login และมี form ของ login ที่นี่ดูแปลกมากแต่ว่ามี login button คล้ายๆ logout button และไม่มี styling อะไร so ผมอยากเพิ่ม styling ของนี้ทีนี้อยากเพิ่ม styling ของ card และอยากใช้ styling ของ input ด้วยครับ so ข้างใน UI ผมจะสั่งวิธีของ card so ข้างในทีนี้let's do this first so touch source components UI card.js และ card.module.css so ข้างใน card.js จะเขียนว่า export default function card และใช้ props และ return และข้างในนี้อยากเขียนว่า div class name คืออะไร classes.card เราจะใช้ styling.module.css และระหว่างที่นี้ผมจะแค่เขียนว่า props.children โอเค so ข้างใน card ที่เด็กผมจะสามารถ card บน login so ทีนี้จะเปลี่ยนไป div นี้ div ข้างบนและ div ข้างล่างทั้งสองจะลบไปและเขียนว่าทีนี้ card cool so มี card มาจาก UI card awesome okayมี classes ไม่เขียน classes ข้างใน card.js บนเกี่ยวกับนี่ครับเพราะว่าผมลืม so import classes from ./card.module.css โอเค cool ยังไม่มี styling อะไรทีนี้ครับ so จะเพิ่ม styling ได้ครับ so .card และ display none and ลบไปแล้ว cool and ข้างในนี้ใช้วิธีของ border box shadow ใช้วิธี 5 pixels to the right 5 pixels down และ 8 pixel blur และมี RGBA ใช้ 0ผมอยากใช้สีดำก็ผมจะใช้000และ my transparency 0.5และมี shadow cool width ของนี้คือประมาณ 60% ดูดีขึ้น and we have a border radius of 20 pixels or actually 1 rem andมีmargin top and bottom ไม่มีอะไรแต่ว่า left and right อยากใช้ auto so we center it cool and ผมจะเพิ่ม padding ข้างในนี้ประมาณ2 rem and much nicer and we can also do a text align center ทั้งหมดมา center แล้วครับ cool โอเคตอนนี้ผมอยากตั้งใจบน button ทีนี้และ inputs ทีนี้ครับ so ข้างใน button element อาจจะเปลี่ยนไป module ทีนี้ button ทีนี้หรือสามารถstyling ของ button ทีนี้ได้ครับ so we can add our own class name classes dot login button okay cool แต่ว่า classes ยังไม่มีเขียนทีนี้ so import classes ได้ครับ from ./login.module.css cool และข้างใน login module css มี login button ทีนี้ and display none hey
ทำไมลบไม่ลบโอเค so react เป็นแปลกมากจำเป็นต้องรู้ว่าที่นี่ถ้าเกิดว่าไม่เพิ่มข้างใน element นี้ props ของ class name จะไม่แสดง so นั่นคืออธิบายอย่างไรครับ class props view developer tools และอยากแสดงว่าข้างๆมี console or มี console ที่นี่มี button.js มี object มี children มี login และมี class name คือ props ที่นี่ so props.className oh props.className เพิ่มข้างใน class name so เพิ่มข้างในนี้อย่างไรครับ so จำเป็นต้องเปลี่ยนไปวิธีนี้มีทั้งสองจะลบทั้งหมดข้างใน class name so class name ดูแบบนี้ใช้ curly braces และใช้tildes เพราะว่าอยากใช้ variable ข้างในนี้ที่เด็กมี oops wrong one there we go dollar sign classes dot button และอยากเพิ่ม props dot class name ถ้าเกิดว่าทำแบบนั้น login button ลบไปแล้วครับ cool so ข้างใน login module ไม่อยากใช้ display นั้นโอเค cool อยากใช้วิธีของ margin top อยากใช้ one rem and there we go แค่อยากใช้นั้นได้ครับ so that's all we're gonna do แค่อยากแสดงว่าข้างในนี้เพิ่ม props class name ทำไม props class name เพราะว่าที่นี่มีข้างใน button ทั้งหมดข้างใน button เราแยกพัน attributes แยกพันเป็น props และแสดงแบบ props ข้างใน button module ที่นี่ก็เราใช้ props ข้างบนมี console.log props ที่นี่และเราเห็นว่าที่นี่มี class name คือ prop ด้วยครับและมี children มาอัตโนมัติข้างใน props ข้างใน button ข้างในทั้งหมด props มี children property แล้วครับโอเคและเราจะตั้งใจบน input elements ตอนนี้ครับ input elements มี UI คล้ายๆกันด้วยครับ so มี touch source components UI slash input element.js และ input element.module.css so มี input element ที่นี่มี module css so ข้างในนี่ export default function input element และใช้ props ได้ครับและ return อะไรข้างในนี้ return ที่ผมจะใช้วิธีนี้ครับ so มา comment this out go to input element และใส่ข้างในนี้ได้ครับโอเคและที่เด็กผมจะแค่ import element ที่นี่ so input element ที่นี่ครับ oh wait a minute ไม่มีเปลี่ยนอะไรข้างในเว็บเพจของเราครับ well let's take a look ohโอเคจริงๆอันนี้คือ input element email เพราะว่าเราเขียนว่า email ที่นี่ครับโอเคแต่ว่าผมอยากเปลี่ยนไปนี้นิดหน่อยครับมี props จะใช้ props ที่นี่ so ไม่ใช่วิธีแบบนั้นผมจะ comment นี้เพราะว่าผมแค่อยากแสดงว่าจะเกิดอะไรเมื่อไรเราจะเปลี่ยนไปนี้นิดหน่อย original และอันนี้คือวิธีใหม่ so we're going to change that to props dot children change this to props dot id และทีนี้มี id so we can change this to props dot id และทีนี้ใช้วิธี text หรือ props dot type or default คือ text โอเคถ้าเกิดว่า save ที่นี่ oh no อีเมลลบไปแล้วครับ so ใช้วิธีอะไรข้างใน input element ลบนั้นได้และปิดแบบนี้ได้และ
ข้างๆระหว่างกันเขียนว่า email ได้ครับ so now email shows back up และข้างในนี้มี id คือ email and ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าข้างใน elements ของเราครับมี div มี card มี div ที่นี่มี for email id email ที่นี่ so ทั้งสองนี้มาแล้วเราใช้ props.id ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป email ถึงanother word เปลี่ยนไปนี่ถึง another word ด้วยครับ so we know อันนี้ถูกต้องครับ and มี type คือ default คือ text so ใช้วิธีเหมือนกันข้างล่างได้ไหมครับใช้ได้ครับ so จะ copy นี้และเขียนที่นี่ไม่อยากใช้ email อยากใช้ password และ type คือ password และ text คือ password โอเค so มีที่นี่มี div มี password มี id password มี type password ด้วยครับ so เขียนว่าที่นี่เป็น password เขียนว่าที่นี่เป็น text ธรรมดาครับถูกต้องครับโอเค now เราจะใช้ styling ที่นี่ครับ let's give us some more room และจะเปลี่ยนไป styling ที่นี่นิดหน่อยครับ and ข้างใน input element ที่นี่มี div มี class name คือ classes dot input fields yeah that's fine input fields let me class name classes dot label field let input me classes or class name classes dot input element okay so classes not defined and we'll do import classes from input element dot module dot css okay me input fields whoa my classes is not defined there we go okay weird and we have input fields label field input element so ข้างในนี้ dot input fields ผมอยากใช้ display flex okay เปลี่ยนไปนิดหน่อยและ justify content ผมอยากใช้ space between ดูดีขึ้น and we'll do dot input element padding 1 rem top and bottom and 0 left and right a little too much 0.5 maybe looks better and for the label field we'll do justify content center and align self center there we go don't think I need that one there we go align self center และใช้ที่นี่ margin 1 rem top and bottom actually 0.5 rem top and bottom left and rightไม่มีอะไรso we have some more space let me border radius let's do 1 rem there we go awesome so มี email field มี password field แต่ว่า oh no มีปัญหาถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ so let's just do a width of 80% and doดีขึ้นif I don't like the rounding I might change this up to 0.5 rem there we go looks much nicer and input fields แบบนี้ let me ถ้าเกิดว่าเรา focus dot input
element focus background จะเปลี่ยนไปถึง cornflower blue. So now a little bit too dark maybe. Let's change this up to, let's just say, that looks better. There we go. All right. So now me focus button tini, me header, let me log in. และเราจะสั่ง log out page ด้วยครับ so ข้างใน log out จะทำอะไรคลิกกัน log in export default function log out และข้างในนี้จะสั่ง props แต่ว่าจริงๆไม่อยากใช้ props แต่ว่าดีขึ้นถ้าเกิดว่ามีและข้างในนี้จะเขียนว่า card import card และมีที่นี้มี h1 you have logged in successfully yay และมี button ข้างหลัง would you or log out ที่นี้ก็ได้ครับโอเคใช้ log out ที่ไหนครับ log out ข้างหลังlog in ได้ข้างใน home ได้ครับ so ข้างใน home ของเราจะเพิ่ม log out Hey, you have logged in successfully. อยากใช้ log out. Okay. ข้างในนี้เพิ่ม styling ได้ครับ so you can if you want to ผมจะเพิ่ม styling คลิกกัน login button มี log out button ที่นี้และข้างใน log in or ขอโทษ log out มี class name คือ classes.logout button แต่ว่าmy import classes so import classes from logout.module.css hey เขียนผิดที่ไหนครับ can't resolve logout module css Oh, that's why. Rename logout module.css. There we go. Okay. And there we go. So class name เพิ่มอย่างไรใช้ข้างใน button element เพิ่ม props.class name ที่นี่ครับ so แค่อยากแสดงว่านั่นอีกครั้งครับโอเคที่นี่ดูแปลกมาก so ตอนนี้จะเริ่ม react hooksและ react hooks ใช้อย่างไรที่เด็กเราจะตั้งใจบน react hook เรียกว่า useState เพราะว่าเราแค่อยากรู้ว่าเมื่อไรเราจะตี login หรือตี logout จะหน้านี้จะ re-render และแค่แสดงว่าอาจจะ logged in successfully และ logout button ที่นี้และ logout button ที่นี้หรือถ้าเรา logout แล้วครับอยากแสดงว่า login form และลบนี้และลบนี้ด้วยครับแค่อยากแสดงว่านี่ so ถ้าเกิดว่ามี email form จะแสดงที่นี้ logout button ลบและ logout form you have logged in successfully ลบด้วยครับหรือถ้าเกิดว่า login แล้วครับลบ email form และแค่แสดงว่านี้และนี้ด้วยครับ so ทำนั้นอย่างไรครับ so ทำนั้นแบบนี้ครับ so ข้างใน home.js our first hook and most common is useState so จะเขียนว่า const actually let's go useState import useState จาก React และข้างใน useState มี starting value อาจจะใช้ array อาจจะใช้ dictionary อาจจะใช้ boolean อาจจะใช้ text ธรรมดาใช้เบอร์เป็นอะไรก็ได้ข้างในนี้หมดด้วยก็ได้ครับ so const และข้างในนี้มี format คือ useState first element is the variable used in our project
second element is the method to update the variable so ข้างในนี้คือ const ไม่ได้เปลี่ยนไปหลังจากเราidentify or when we missing a word จะไม่ได้แต่ว่าinstantiate ขอโทษครับเมื่อไรเราจะ instantiate constant เปลี่ยนไปไม่ได้หลังจากนั้นแต่ว่า useState จะมีวิธีวิธีเพื่อเปลี่ยนไปได้ครับ so ข้างในนี้ is logged in มี constant อันนี้คล้ายๆกันเขียนแบบ it const is logged in equals to true แบบนี้แต่ว่าไม่อยากใช้วิธีแบบนี้อันนี้เขียนผิดเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป is logged in ถึง false ในอนาคตเปลี่ยนไปไม่ได้เพราะว่าเป็น constant โอเคแต่ว่าใช้วิธีแบบนี้ set is logged in ได้ครับหลังจากนั้นใช้วิธีได้เปลี่ยนไป is logged in ได้ครับและทีนี้เขียนว่า false ทีเด็กโอเค so แค่ตั้งใจบนทั้งสองนี้จะแก้ปัญหานี้ในอนาคตแต่ว่าจะตั้งใจบนทั้งสองนี้ครับข้างใน login ผมจะ wrap function นี้กับ is logged in and ถ้าเกิดว่านี้ true is logged in ถ้าเกิดว่านี้ false จะถ้าเกิดว่านี้ true ผมอยากแสดงว่าlogin and I might have to flip these I even get confused on the logic sometimes and there we go so is logged in ตอนนี้ไม่มี log in แล้วครับและอันนี้คือ false ถ้าเกิดว่า log in แล้ว is logged in คือ true then เปลี่ยนไปมี successfully logged in ครับ so depends on initial value ถ้าเกิดว่าไม่มี login yet จะแสดงว่า email และ password field ที่นี้ครับ awesome so we're good to go with that และจะตั้งใจบน log out element so ที่นี้มี is logged in คือ false และข้างใน header ของเราเพราะว่าอันนี้ button ข้างใน header จะจำเป็นต้องผ่าน is logged in ที่นี้ด้วยครับและ is logged in ผ่านแบบนี้ได้ครับและข้างใน header is logged in state ของนี้ is props ขอโทษครับ props dot is logged in and so มี email field ที่นี้ log out button ลบไปแล้วและข้างใน home ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง true โอเคจะเปลี่ยนไปได้ครับทั้งสองนี้มาแล้ว awesome so มี useState hook ทีนี้แต่ยังไม่มีเปลี่ยนไป useState hook ยังไม่ใช้ set is logged in ใช่นี้อย่างไรครับโอเคเราจะตั้งใจบน buttons ทีนี้เมื่อไรเราจะ click log out ทีนี้อยากเปลี่ยนไป state ของนี้ด้วยครับ so ทีเด็กจะเขียนว่า false และหลังจากนั้นผมอยากผ่าน set is logged in into a login handler function login handler และ function logout handler cool และข้างใน login ผมอยากผ่าน function ของที่นี่ผมแค่จะเขียนว่า console dot login handler และทีนี้จะเขียนว่า logout handler so แค่อยากติดต่อ button กับ function นี้ครับ so button login ทีนี้มี login handler เท่ากัน login handler และข้างใน login มี props dot login handler มี on click ที่นี้มี login
handler or props.login handler ขอโทษครับ Okay so มี props.login handler มีทีนี้คูณไปถึง console and ลบทั้งหมดนี้ได้ครับและตี login ทำไมไม่มีอะไรเกิดที่นี่ครับผมเพิ่มset login or ผมเพิ่ม on click ที่นี่ทำไมไม่ถูกต้องที่นี่ครับเพราะว่าเราใช้ button ของตัวเองครับ button ของเองครับ so จำเป็นต้องใช้ on click function ข้างใน button ด้วยครับเพราะว่าจริงๆ element ที่นี่ครับ so ข้างใน element ที่นี้เขียนว่า on click equals to props.on click oh ข้างใน element นี้ข้างใน props มี element ที่นี้แล้วครับ so มี let's see if I can get rid of a little annoying มี on click function ที่นี้ข้างใน props okay so จำเป็นต้องเพิ่ม on click function ถึง button ที่นี้ so ถ้าเกิดว่าจะมี login cool มี login handler ข้างล่างครับ so let's get rid of that มี login handler ที่นี้ตัวนี้ถูกต้องถ้าเกิดว่าผมจะลบ on click จากที่นี้ลบ on click จากที่นี้ save เลย click login ไม่มีเกิดอะไรโอเคแต่ถ้าเกิดว่าจะเพิ่มอีกครั้งครับมี on click ที่นี้และมี login handler ที่นี้ครับโอเค cool so ติดตั้งกับ login handler ข้างใน login handler ของเราข้างใน home จะใช้ set is logged in และจะเปลี่ยนไปถึง true โอเค so ถ้าเกิดว่า click login hey cool that worked ถ้าจะ refresh hey โอเคมี state ข้างบนเป็น false click login ได้ครับโอเคตอนนี้เราจะทำวิธีเหมือนกันข้างใน log out function so log out handler equals to log out handler และใช้วิธีเหมือนกันข้างใน log out handler มี props มี on click คือ props.logout handler cool และเราจะตี logout button ที่นี้ logout handler ถูกต้องข้างหลัง so มี logout handler ถูกต้องที่นี่แต่ว่ายังไม่มี logout handler ที่นี่ so จำเป็นต้องเพิ่มข้างใน header ด้วยครับจำเป็นต้องผ่านข้างในทุก element เราอยากใช้ so logout handler อันนี้คือ prop drilling รำคาญมากแต่ว่าอันนี้คือวิธีผ่านข้อมูลจากหน้านี้ถึงหน้าอื่นๆข้างใน React so now we have logout handler ข้างใน header จะเพิ่มข้างใน button ของเรา logout handler so on click function ที่นี้คือ props.logout handler awesome so ถ้าเกิดว่าเราจะตี logout handler ที่นี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าตีที่นี้ก็ได้ด้วยครับ awesome so ติดตั้งกับ logout handler method ที่นี้และใช้วิธีอะไรใช้วิธีแบบนี้ได้ครับและเขียนว่าข้างในนี้ false awesome so logout hey มี email form ที่นี้ login logout ที่นี้มี email form ที่นี้ทั้งสองบัตรนี้ติดตั้งถูกต้องกับ button element เพราะว่าข้างใน button element มี on click function ที่นี้และข้างใน on click function เราผ่าน logout handler หรือ login handler โอเค so เราถ้าเกิดว่าเราจะ login และ refresh oh no มีปัญหาครับเพราะว่าเราจะรับ email form หรือ login form อีกครั้งครับอันนี้ไม่ถูก so ถ้าเกิดว่า refresh บน email form ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรา login แล้วและ you successfully logged in และลูกค้าจะ refresh ที่นี่จะ log out แล้วไม่ถูกต้อง so ข้างในนี้ผมแค่อยากแสดงว่าใช้ local storage และเขียนว่า logged in แล้วครับ so if we go to application และข้างใน application มี local storage ที่นี่ครับ
so ใส่ข้อมูลข้างใน local storage ได้ครับ so ข้างในนี้มีวิธีของ local storage dot set item และเขียนว่า is logged in และเขียนว่าเบอร์หนึ่งได้ครับ so is logged in 1และหลังจากนั้นเราเช็คได้ครับถ้าเกิดว่าเราจะเช็คถ้าเกิดว่า log in และใช้วิธีที่นี้login check จะมีlet's do this function login check อาจจะทำแบบนี้ทำได้ครับ if local storage actually before doing this let's do login let me is logged in แสดงว่าที่นี่โอเคตอนนี้จำเป็นต้องใช้วิธีถ้าเกิดว่า local storage มี is logged in ถ้าเกิดว่ามี is logged in เราจะทำ refresh ที่นี่และใช้วิธีจากที่นี่ได้ครับ so ใช้ function แบบนี้เราจะพยายามเห็นถ้าเกิดว่าอันนี้จะถูกต้องหรือไม่ถูก so get item is logged in equals to 1 set logged in oops ทำวิธีแบบนี้ได้แต่ว่าจะมีปัญหาครับ so ผมจะพยายามเรียก login check จะเช็คข้างในนี้ถูกต้องอันนี้ logged in แล้วครับและ set logged in จะวิ่งไปนี้อีกครั้งแต่ว่ามีปัญหา so every time a useState hook is called the entire page will re-render อันนี้สำคัญมากจะ re-render จะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าผมจะเขียนว่า login check ที่นี้และจะ save จะมีปัญหาเพราะว่าจีนี้อันนี้ re-render and rerun so มีปัญหาครับเพราะว่า login check จะวิ่งไปอีกครั้งอันนี้ข้างใน login check function และอันนี้ trigger re-render อีกครั้ง so อันนี้ทั้งหมดจะวิ่งอีกครั้งและ login check จะวิ่งอีกครั้งและเข้ามาข้างใน login check และ set logged in hook ที่นี้และ re-render อีกครั้ง so จะ stuck ข้างใน loop นี้ครับ so doing it this way will cause an infinite loop not good so แก้ปัญหานี้อย่างไรครับผมจะลบนี้ และใช้วิธีของ useEffect to prevent infinite loops and just check based on a condition อันนี้สำคัญมากผมจะอธิบายว่าข้างในอนาคต based on a condition useEffect is the correct hook to use so ข้างในนี้จะแนะนำว่า useEffect และอันนี้ใช้ function และใช้ dependency ที่นี้คือสำคัญมากเพราะว่าจะใช้ข้างใน database ใน backend จะเก็บข้อมูลถ้าเกิดว่าข้อมูลใน backend จะเปลี่ยนไปอันนี้จะวิ่งไปอีกครั้งถ้าเกิดว่าข้อมูลใน backend ไม่เปลี่ยนไปจะไม่วิ่งอีกครั้งครับ so จะแสดงว่านั่นคือดูอย่างไร so ใช้วิธี logic แบบนี้ได้ครับ so ใช้ logic นี้ได้ โอเคและ save นี้ได้ครับและถ้าเกิดว่าเราจะ refresh ที่นี่ไม่ logged out โอเคแต่ว่า log out ที่นี่โอเคที่นี่ log in and ยังไม่เปลี่ยนไป log out so if I log out here และ refresh ที่นี่เป็น wing is logged in อันจาก local storage ได้ครับอันนี้ถูกต้อง based on our logic แต่ว่ายังไม่เปลี่ยนไปที่นี่ครับ
so ถ้าเกิดว่าผม refresh ข้างในนี้หลายครั้งจะไม่มีอะไรไม่มีเปลี่ยนไปถึง logout page so แค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าไม่มี useEffect และ login และ refresh ที่นี่ oh no จะไปถึง email form อีกครั้งถ้าจะใช้ useEffect แบบนี้ refreshมี is logged in ข้างใน local storage เราเรียกจาก local storage และถ้าเกิดว่ามี value เท่ากันเบอร์หนึ่งมี set logged in true แค่หนึ่งครั้งไม่ต้องทำ infinite loop ข้างบนวิธีนี้จะใช้ infinite loop this is not good so ใช้วิธี useEffect ได้ครับโอเคและข้างใน logout handler จะเปลี่ยนไปนี้ถึง local storage dot remove item is logged in awesome so logout ลบไปแล้วถ้าเกิดว่า refresh ข้างในนี้ good มี email มี password และ login อีกครั้ง hey มี is logged in และ refresh ที่นี้ hey ไม่ลบไปถึง login form อีกครั้งและ logout ไปที่นี้ได้ครับ awesome so that's what I want to focus on for useEffect อันนี้แค่ basic introduction ของ useEffect now ผมจะแสดงว่า advanced เราจะทำ validation ข้างใน email และ password และแสดงว่า hooks ของ useEffect useState และ useRef และทั้งหมดนั้นมีดีหรือไม่ดีคืออะไรครับ so ข้างใน login.js มี input elements ที่นี่ครับมี input element ID or email และมี password awesome ผมจะตั้งใจบน validation ของทั้งสองนี้ now ข้างบนเราเรียนข้างใน form มีวิธีของเรียกข้อมูลจากที่นี่ so ผมอยากใช้วิธีเมื่อไรเราจะตี login ผมอยากเช็คว่าถ้าเกิดว่า email มี does this have an at symbol is this at symbol and is the password longer than 7 characters or 6 characters or 5 characters แล้วแต่คนครับ so ข้างในข้างบนที่นี่ใช้วิธีของ const email equals to useRef useRef คือวิธีดีไม่มี re-rendering เหมือนกัน useState เพราะว่าข้างใน useState จะใช้ re-render ทุกครั้งเราจะ reload so ไม่ชอบ re-render reload ทุกครั้งผมจะตีข้างในนี่แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าจะเกิดอะไรถ้าว่าเราพยายามใช้วิธีของ useRef so useRef คือดีถ้าว่าไม่อยากใช้ validation เยอะมากเลยใช้ข้อมูลธรรมดา so we can do function validation และข้างในนี้ใช้ event dot prevent default เพราะว่าข้างในนี้ let's do actually ก่อนนี้ใช้ useRef ที่ไหนครับ useRef ข้างใน input element ได้ครับ so ข้างในนี้ ref คือ email และ ref ข้างใน input element คือ passwordโอเคและข้างในนี้มี button ทีนี้ผมอยากใช้วิธีของ submit or form submit so ข้างในนี้มี login handler มีผมจะเปลี่ยนไปนี้ถึงวิธีของ validation so ข้างใน validation จะใช้ login handler so function validation และข้างใน validation จะมี props login handler แค่นั้นครับเพราะว่าข้างใน validation ผมอยากเช็คถ้าเกิดว่า email และ password เป็นถูกต้องครับ so console.log email และ console.log password โอเค so ทำอะไรบ้างครับสั่ง useRef email และ password ติดต่อ ref ข้างใน input element และจะมีปัญหาที่นี่ผมจะแสดงว่าปัญหาที่ไหนและ
มี validation เปลี่ยนไป login handler ถึง validation function ข้างบนแบบนี้ครับและถ้าเกิดว่าผมตี login ผมอยากแสดงว่าอีเมลและ password ด้วยครับ so ข้างในนี้จะไปถึง console และ console ที่นี้เขียนว่า test@aol.com and password login และข้างในนี้ไม่มีมี undefined ที่นี่แต่ว่าผมจริงๆเขียนข้อมูลข้างในนี่ผมเขียนว่า test และมี password ทำไมไม่มีmaybe .current ทำไมไม่เขียนข้างในนี่ so มีปัญหาเพราะว่าข้างใน input element ของเราครับไม่มีเรียกว่า ref field ข้างในนี่ so จะไม่ต้องเพิ่ม ref field ข้างในนี้ด้วยครับถ้าเกิดว่าไม่อยากทำนี้ไม่ต้องเพราะว่าจะเปลี่ยนไปนี้ในอนาคตแค่อยากแสดงว่าref ใช้อย่างไร so do not follow me during this แค่อยากแสดงว่าใช้ ref อย่างไรและทำไมไม่ควรใช้ ref เพื่อ validation ควรใช้ on change แต่ผมแค่อยากแสดงว่า limitation หรือปัญหาของ ref คืออะไรครับ so ทีนี้จะเขียนว่า props.ref และ log out ไปได้ทีนี้whoops so มีปัญหาทีนี้ครับเพราะว่าจำเป็นต้องใช้วิธีของ forward ref ขอโทษครับ so ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ element จากทีนี้ ref มีปัญหาหลายปัญหาครับ so even if ใช้ ref function ทีนี้อยากใช้ forward ref so มีปัญหาทีนี้มีDid you mean to use React forward ref ถ้าเกิดว่าเราพยายามใช้ ref ข้างในนี้และใช้ ref ที่นี่ก็ได้แต่ว่าใช้ ref ข้างใน input element อื่นๆจำเป็นต้องผ่าน ref element จากที่นี้ถึง element ที่นี่ผมแค่อยากแสดงว่าใช้ forwarding refs จาก element หนึ่งถึง element อื่นอย่างไรครับถ้าเกิดว่าข้างใน project ของเราใช้ element ที่นี้แบบนี้และใช้ ref ข้างในนี้ธรรมดาไม่มีปัญหาอะไรปัญหาจะเกิดอะไรเมื่อไรมี input element ของเราตัวเอง custom component ของเราถ้าเกิดว่าพยายาม ref ข้างใน custom component จะมีปัญหาถ้าเกิดว่าใช้ ref ข้างในหน้านี้และไม่ออกจากหน้านี้ไม่เป็นไรใช้วิธีนั้นได้ครับ so จะแสดงว่าใช้ custom ref อย่างไรแต่ว่าไม่อยาก code along ที่นี้แค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าข้างใน future จำเป็นต้องใช้วิธีของ forward ref ใช้วิธีอย่างไรครับและเราจะไม่ใช้ use ref เราจะใช้ on change และ use state และไม่ใช้ use ref ข้างใน project นี้อันนี้แค่ตัวอย่างเช่นครับ so แค่อยากแสดงว่าตัวอย่างเช่นนี้ใช้อย่างไรครับ so we're going to use a forward ref example do not code along here this is just an example so ข้างในนี้ผมจะลบทั้งสองนี้และ const email ใช้วิธี react.create ref ที่นี้และจำเป็นต้อง import react จากข้างบน so import react from react ก็ได้และมี create ref ที่นี้ครับและ const password react.create ref cool alright so สั่ง create ref และ element นี้จำเป็นต้องเปลี่ยนไปด้วยครับ refactor นี้ so we don't really want to use ref เพราะว่าจำเป็นต้อง refactor เยอะมากแต่ refactor เป็นไง so we're gonna copy this whole thing comment it out paste it down below และข้างในนี้มี ref ที่นี้เราจะเปลี่ยนไปนี้ในอนาคตและแสดงว่าใช้อยู่ที่นี้ลบทั้งหมดนี้เขียนว่า constant and เปลี่ยนไปถึง constant element equals to react dot forward ref ที่นี้ครับและข้างในนี้มี2 element และเปลี่ยนไปนี้ถึง arrow function so ระวังข้างในนี้มี
react forward element ส่วนมากจะมี const element equals to และแบบนั้นเราจะ wrap element นี้ wrap element ทั้งหมดนี้ใน parenthesis และข้างบน react forward ref แบบนั้นครับ so จริงๆจำเป็นต้องใช้สุดท้ายมี parenthesis ทีนี้ครับ so that's what we're doing is wrapping ทั้งหมดฟังก์ชันของเราข้างใน react ref และข้างในนี้เขียนว่า props และ ref so เมื่อไรเราจะเปลี่ยนไปนี้ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้จำได้ว่า react forward ref wrap ทั้งหมดฟังก์ชันแบบนี้และจำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันไม่ได้ใช้แบบนี้ครับ or ใช้ constant element ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันแบบนี้ข้างบนใช้วิธีแบบนี้ได้ครับและจำเป็นต้องเปลี่ยนไป ref ข้างหลังไม่ใช้ props.ref ใช้ ref ธรรมดาครับโอเค so ข้างในนี้จำเป็นต้อง export ทีนี้ export default input element and import react ข้างบน so import react and ทั้งหมดจะถูกต้องครับ I'm gonna get rid of the button จะลบ console จาก button และทีนี้จะดูทำความสะอาด awesome และ login useRef that's fine มี ASDF ข้างในนี้มี password login hey ตัวนี้มี current มาแล้วครับโอเคถ้าเกิดว่าอยากแสดงข้อมูลข้างในนี้ใช้วิธีอย่างไร current.value hey now log out email และ password log in hey มีอีเมลและ password ที่นี้แล้วครับ or ถูกต้องคือ email at email.com and มี password ที่นี้ครับ log in มี email at email และมี password ที่นี้ครับโอเค cool วิธีนี้ไม่ดีเพราะว่า forwarding refs วิธีไม่ดี so จะเปลี่ยนไปนี้ถึง useState ทำไมใช้ useRef เพราะว่า useRef ใน form ธรรมดาก็ได้แต่ว่าข้างในสถานการณ์นี้ใช้เพื่อ validation ไม่ดีเพราะว่าทั้งหมด validation จำเป็นต้องใช้ข้างในนี้ so if email.current.value.trim does not equal blank and .value.includes @ symbol and password.current.value .length is greater than 6 then ไปถึง props handler ได้ครับ so ไป log out และทีนี้เขียนว่าแบบนั้นเขียนว่าแบบนี้ login ไม่ได้ไปแต่ว่าถ้าเกิดว่ามี at และเขียนว่ามากกว่าจะไปได้ครับ so that's not great validation แต่ว่าใช้ validation แบบนี้ได้ครับแต่ว่าจริงๆไม่ดีถ้าเกิดว่าใครจะมาในข้างในเว็บไซต์ของเราครับและเขียนว่าแบบนี้และเขียนว่า password แบบนี้และ login จะผ่านได้ครับเราจะเข้าไปถึงhome และเช็คถ้าเกิดว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องและเรารู้ว่าข้างในนี้ไม่ถูกครับ so ถ้าเกิดว่าเราออกจากที่นี้หรือแสดงที่นี้เราอยากใช้ validation เมื่อไรเราจะเขียนที่นี่เราอยากเช็ค validation เมื่อไรเราจะเขียนที่นี่ so we want to make sure that our validation is active validation อันนี้คือ passive validation วิธีนี้คือ this is a passive validation method works but not that great so จะลบ const ref จะลบวิธีนี้และลบ ref จากที่นี้ด้วยครับ
และลบ ref จากที่นี้และข้างในวิธีที่นี้เก็บ validation we'll fix that in a moment จะแก้ปัญหานั้นในเวลาหน่อยและข้างใน input element จะ comment out นี้ได้ครับและข้างบน comment นี้ได้ครับ so there we go back to almost normal และข้างในนี้ผมอยากใช้วิธีของ useState so better validation from checking with useState so ใช้วิธี password และ email ได้ครับแต่ว่าผมจะ instantiate กับ dictionary so email คือ set email useState และข้างใน useState จะเขียนว่า email ที่เด็กไม่มีอะไรและ is valid คือ false ที่เด็กและเขียนว่าเหมือนกันกับ password set password equals to useState และใช้ dictionary curly braces และใช้ password เป็นหมด initial state และ is valid false โอเคและข้างในนี้ถ้าเกิดว่าอยากใช้วิธีนี้ใช้ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนไปattributes มากกว่านี้มี value และมี on change so value และ on change เราจะเช็คถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปหรือไม่เปลี่ยนไปและ email change handler และข้างในนี้ใน value จะใช้ email dot email so ใช้วิธีของ email dot email เพราะว่า email ที่นี้แต่ dictionary จริงๆก็จำเป็นต้องใช้ email ที่นี้ครับso we're going to do the same thing email change handler and value ข้างใน password field so value equals to password dot password และ on change คือpassword change handler และมี form is valid so validation จะเขียนว่า validation ที่นี้อีกครั้งครับ or actually ผมอยากเช็คว่าถ้าเกิดว่ามี form valid so on click ที่นี้ผมอยากเช็ค yeah we'll do validation again function validation there we go and console.log emailและ console.log password okay ทีนี้มี useState not defined and email and password change handler not defined so function email change handler console.log email or actually console.log email change handler le yeah keep that there for now function password change handler console.log password change handler okay let me useState ข้างบน useState ผมจะลบ useRef เพราะว่าไม่มีประโยชน์กับ useRef and there we go so ที่นี่บนว่าเกี่ยวกับ set email ไม่ใช่และ set password ไม่ใช่ไม่เป็นไรเราจะแก้ปัญหานั้นในอนาคตและที่นี้มี value ของ email และมี value ของ password ถ้าเกิดว่าข้างใน email ผมจะเขียนว่า this is a test และข้างใน password ผมเขียนว่าแบบนั้นข้างในนี้มี oh no ไม่มีอะไรข้างในนี้ทำไมครับ
เพราะว่าเพิ่ม ref ข้างในexample แต่ก่อนและทีนี้มี value และมี on change so จำเป็นต้องใช้ข้างใน input element เพิ่ม value and on change so จะลบ ref ที่นี้และเขียนว่า value and on change และเขียนว่า props dot on change และ props dot value okay let me this is a test let me password มาแล้ว hey nice ถ้าเกิดว่าผมจะเปลี่ยนไปข้างใน login เปลี่ยนไปข้อมูลข้างในข้างในนี้ this is a this is another test hey me this is another test มาแล้วถ้าเกิดว่าผมเพิ่ม password และจะเพิ่มที่นี่ so ติดต่อถูกต้องข้างในนี้แล้วครับและตอนนี้ผมอยากใช้ on change email handler so ถ้าเกิดว่าผมจะลบจากที่นี่ oh no ลบข้างในนี้ไม่ได้ทำไมครับ so on change email handler จะไม่ต้องเรียก function แต่ว่าข้างในนี้เราจริงๆไม่ set function ข้างในนี้ so what do we have to do here จริงๆผมจะลบนี้ได้ครับ and let's reset it and oh no we're not setting anything ที่นี่ไม่เปลี่ยนไป value ข้างในนี้เพราะว่าข้างใน email change handler if we want to update the field we have to set the state of the field so จำเป็นต้องใช้วิธีของ set email แต่ว่าเรียก value จากที่นี้อย่างไรครับ so set email ใช้ได้ครับแต่ set email กับ value อะไรผมอยากเรียกข้อมูลจากที่นี่จำเป็นต้องใช้วิธีอีกทั้งหมดฟังก์ชันนี้จะมีวิธีของ event หรือถ้าเกิดว่าเห็น event หรือเห็น e so event ข้างใน set email event.target.value so จะ refresh และตอนนี้มีเขียนข้อมูลได้ครับข้างในนี้ถ้าเกิดว่าไม่มี set email event handler เขียนข้างในนี้ไม่ได้แต่ว่าเราเห็นว่า email change handler ได้ครับ okay so set email ได้ที่นี้ครับ and then เขียนข้างในนี้ได้ครับ okay so error นี้ component is changing a controlled input to be uncontrolled this is likely caused by the value changing from a defined to undefined which should not happen decide between using a controlled or uncontrolled input element for the lifetime of the component error นี้แปลกมากไม่เข้าใจแต่ว่าแก้ปัญหานี้บนว่าที่นี่บนเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ครับอันนี้บนเกี่ยวกับสถานการณ์เราใช้อีเมลจากที่นี่และอีเมลจากที่นี่และเราเรียกว่า email change handler และไปถึง email change handler ที่นี่และ set email ที่นี่โอเคทั้งหมดดูถูกต้องทั้งหมดจะทำงานถูกต้องด้วยครับถ้าเกิดว่าอยากเก็บแบบนี้เก็บแบบนี้ได้ครับแต่ว่ามีปัญหาน้อยเพราะว่ามีวิธีที่นี้มี email และมี is valid และมี event ที่นี่ครับso จำเป็นต้องใช้ consistency so ข้างใน email change handler เราอยากใช้ผ่าน event ข้างในนี้ so email change handler เราจะผ่าน event actually ก่อนนั้นแค่อยากแสดงว่าทำไมจำเป็นต้องใช้ event ข้างในนั้นผมแค่เขียนว่า event target.value ข้างบนครับและทีนี้จะเขียนว่า let's do this can't read property value of undefined undefined มาจาก event target value ทำไมครับเพราะว่า event ที่นี้ข้างใน email change handler ไม่ผ่านจากที่นี้ so จำเป็นต้องผ่าน event ข้างในนี้แบบนี้
และข้างใน email change handler ผมอยากผ่าน event target value ที่นี่และข้างในที่นี้ข้างใน email change handler มี value หรือไม่มีเขียนอะไรข้างในนี้แค่จำเป็นต้องเขียนว่า actually we can do a in here และเขียนว่า a ที่นี้ or ผ่าน email ที่นี้let's do actually let's pass event ข้างในนี้ yeah let's pass event ข้างในนี้ก็ได้ครับและข้างในนี้จะเขียนว่า event และ event.target value ที่นี้โอเคมี a b c d whoops a b c d มีทั้งหมดที่นั้นครับ so มี a b c d ที่นี้ถูกต้องครับ so now we set the email event and ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราจริงๆไม่มี undefined value ของ event.target.value ที่นี้เพราะว่าเราผ่าน event จากที่นี้ถึงที่นี้โอเค cool ใน email change handler จำเป็นต้องใช้ email และ is valid ทั้งสองเช็คข้างในนี้ได้ครับไม่ต้องใช้ validation function ใช้ทั้งสอง validation และ email set ข้างใน function นี้ได้ครับ so จะลบจากที่นี้และเขียนว่า email คือ event.target.value ข้างในนี้และมี is valid เขียนว่า logic จากข้างบนเปลี่ยนไปนิดหน่อยแต่ว่าใช้ logic นี้ได้ครับ so copy นั้นและเขียนที่นี้มี trim และไม่มีหมดที่นี้ so จำเป็นต้องเปลี่ยนไป email.current to we can change this whole thing to event.target.value.trimและ email.current.value change to event.target.value so ถูกต้องครับ so now we have email that way password ใช้วิธีเหมือนกันได้ครับ so now we have event password handler และมี event ข้างในนี้ด้วยครับ so ข้างใน password ผ่าน event ได้ครับและข้างในนี้ใช้วิธีคล้ายๆกัน set password และใน set password มี password และใช้ event.target.value อีกครั้งและ is valid มีวิธีคล้ายๆกันจากข้างบนใช้ได้ครับใช้วิธีนี้ so เปลี่ยนไปนี้ถึง event.target.value okay so มีทั้งสอง email change handler และ password change handler ข้างหลัง console.log email and password okay ทีเด็ก email mode is valid false password mode is valid false okay so มี a oh no can't read property value undefined ที่ไหนครับมีปัญหา event.target ไม่ถูกต้องที่นี่ target ไม่มี target มี target okay a is valid คือ false ไม่มีอะไรของ password ผมเขียนว่า @ symbol hey a @ symbol is valid is true ข้างใน password จะเขียนว่า 1 2 3 4 5 and 6 and still false และเขียนว่าอีกครั้งมี 7 เปลี่ยนไปถึง true เพราะว่ามากกว่า 6 ครับที่นี่ if I want to do equal and have it right on the 6th then 1 2 3 4 5 and 6 คือ true so ที่นี่ password คือ true our validation คือถูกต้องที่นี่ครับ awesome now ผมจะใช้วิธีของ validation update ที่นี่ครับ so ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ validation ที่นี่ได้ครับและใช้ validation และไปใช้วิธีของนี้ของ validation ได้
so I'm going to copy that whole thing และข้างใน validation ของเรา paste นี้ and if email actually dot is valid ใช้วิธีของ is valid ที่นี้และ password is valid ที่นี้ is valid and ที่นี้ password is valid then props login handler เพราะว่าที่นี้มี email และมี password ถูกต้องและที่นี้ผมเช็ค is valid หรือไม่มี valid awesome so refresh ที่นี้ login ยังไม่มี valid so a at symbol 1 2 3 4 5 6 and login ได้ครับ you've successfully logged in log out ได้ครับ 1 2 3 a at symbol ยังไม่ถูกต้อง login ไปไม่ได้ so ไม่ได้we can do an else statement here and say console.log not yet valid แค่อยากเห็นว่าที่นี้มี not yet valid ที่นี้ครับมี a at symbol อันนี้คือ true แต่ว่า password คือ false so password is valid และ email is valid ยังไม่เสร็จครับ so ก่อนนั้นผมอยากใช้วิธีของ disable button นี่ครับถ้าเกิดว่ายังไม่มี valid ผมอยากใช้ disable login okay so ข้างบนที่นี้ const login disabled set login disabled equals to use state คือ true or ในสถานการณ์นี้ disabled คือ true so ข้างใน button ที่นี้มีวิธี option ของ disabled และแค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ disabled ที่นี้ดูอย่างไรครับ equals to true okay แต่ว่ายังไม่มีวิธีของ disabled equals true เพราะว่ายังไม่เพิ่มข้างใน buttons okay so far we've added a lot in our buttons so ใช้วิธีอื่นได้ครับ so จะแสดงว่าใช้ spread operator อย่างไรครับใช้ spread operator ข้างในนี้ใช้วิธีของถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปนี้ copy นั้น paste นั้นและข้างในนี้จะลบทั้งหมดข้างในนี้แค่อยากเช็คclass name เพราะว่า class name มาจากข้างในนี้ props อื่นๆมาจากที่อื่น so ข้างในนี้ใช้วิธี props ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้จะมีปัญหาใช้ spread operator ได้ครับแต่ว่าจะมีปัญหา login oh no เปลี่ยนไป disabled crap our styling everything gets lost so ใช้วิธีนี้ถูกต้องอย่างไรครับใช้วิธีนี้ถูกต้อง destructuring ข้างบนครับ so we can use const และใช้ children และ other props และข้างในนี้ props.children ก็ได้และข้างในนี้ใช้ other props ได้ and เขียนขอโทษครับ equals to props ขอโทษครับ there we go and I should be able to ทำไมผมเขียนผิดที่ไหนgot the disabled แต่ว่าไม่มี on click ข้างในนี่เห็น props ได้ครับและเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so we've got class name login disabled true children login on click that's fine และมี props console.log other propsและมี class name ที่นั้นและเพราะว่าผม overriding class name ข้างในนี้ด้วยครับ so ผมอยากเก็บ class name จากที่นี้ด้วย
and there we go that's what I want ขอโทษครับ so ผมใช้ class name ที่นี้อันนี้ props มี class name ข้างใน other props ด้วยครับผมอยากลบ class name จากที่นั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ other props ข้างในนี้จะมีปัญหา so ข้างใน props นี้มีแค่ disabled and true so จะ refresh ข้างในนี้มี disabled ข้างใน props other props และมี on click นั่นคือถูกต้องข้างใน other props therefore ไม่ต้องเพิ่มสิ่งที่ข้างในนี้ใช้ other props ก็ได้ครับและใช้ props.className ตัวเองได้และใช้ props.children ตัวเองได้ครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปนี้ถึง children ได้ครับและเปลี่ยนไปนี้ถึง className ก็ได้ครับและทั้งสองอยู่เหมือนกันครับ so we can change our configuration to this as well so ถ้าเกิดว่าอยากเก็บ props ก็ได้และเพิ่ม props ก็ได้หรือถ้าเกิดว่าอยากใช้วิธี other props และไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนั้นในอนาคตใช้วิธีนี้ได้ครับอันนี้คือ spread operator okay with that ไปที่ login.js และเปลี่ยนไปfunction ที่นี้ login disabled คือวิธีข้างล่างที่นี้ so login disabled และที่นี้มี true disabled คือ true ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง false login ถูกต้องครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาข้างในหน้าของเราครับและอยากใช้ login disabled เมื่อไรเราจะมาข้างในหน้าของเราเขียนแบบนี้ได้ครับแต่ว่าอยากเปลี่ยนไปถึง true หลังจากอันนี้ทั้งหมด true ถูกต้องจากนั้นเปลี่ยนไปถึง login ถูกต้องครับ so มี login is valid มีเปลี่ยนไปนี้ถึงเมื่อไรเราจะตีข้างในนี้email change handler และ password change handler เช็คข้างในนี้ได้ครับ so we can have another check in here for is we can check if email.isValid and password.isValid เช็คข้างในนี้ได้ครับ login disabled is true or login disabled is false ขอโทษครับและเขียนแบบนี้ข้างล่างได้ด้วยครับ and every time we type in here ตัวนี้ disabled at and จะมีปัญหา login disabled ขอโทษครับ set login disabled whoops there we go at and มี login แล้วแต่ว่าอันนี้ไม่ดีครับ this isn't a great thing ถูกต้องเราเขียนทั้งหมดนี้2 ครั้งครับและเราใช้ check function ข้างในนี้ได้แต่ว่าอันนี้ coding จริงๆไม่ดีครับ so แก้ปัญหานี้อย่างไรครับแก้ปัญหานี้กับ useEffect ได้ครับ this is valid and will work but it's not great where did I write the other one teeny so maybe we useEffect maybe we useEffect so ใช้วิธีนี้ได้ครับไม่มีปัญหากับนั้นแต่ว่ามีรำคาญหน่อยเพราะว่าจำเป็นต้องเช็ค2 ครั้งข้างในเขียนโค้ดหลายครั้งถ้าเกิดว่ามีหลาย field จำเป็นต้องเพิ่มใน field อื่นใช้วิธีอื่นได้ไหมได้ครับ so now we'll come to the top and we'll use something called useEffect เราเห็นว่า useEffect ใน home ของเราครับ useEffect ใช้วิธีนี้ได้ครับแต่อันนี้คือ simple use case for useEffect ที่นี่และข้างในนี้จะใช้ useEffect advanced นิดหน่อยครับ
และข้างในนี้จะ set up เหมือนกันครับและข้างในนี้ useEffect จะใช้ copy นี้ได้ครับ and ใช้ comment out นี้ก็ได้ครับ so ทั้งสองนั้น comment out แล้วครับและทีนี้ set login disabled and we want this to be after login disabled so we'll do this down here ครับ so มี login disabled คือ false ถ้าเกิดว่าทั้งหมดก็ได้ so now we have this error here. React hook is missing dependencies. Email is valid and password is valid. Either include them or remove the dependency array. So จริงๆผมอยากเช็คว่าถ้าเกิดว่า email จะเปลี่ยนไปผมอยากเช็คว่า valid หรือ password จะเปลี่ยนไปผมอยากเช็คว่าคือ valid. So ทีนี้ถ้าเกิดว่า email dot is valid จะเปลี่ยนไปหรือ password is valid จะเปลี่ยนไปอันนี้คือ dependency ถ้าเกิดว่าอันนี้ทั้งสองจะเปลี่ยนไป or อันนี้เปลี่ยนไปหรืออันนี้เปลี่ยนไปวิ่งนี้อีกครั้งได้ครับ so refresh this and now we have our email handler that runs we have our password handler that runs ผมจะ comment out นี้แต่ว่ามี at symbol และ 1 2 3 4 5 6 hey login เปลี่ยนไปแล้วครับและ login ได้ครับ so that's using useEffect much simpler ตอนนี้แค่จะเพิ่มฟังก์ชันของ validation ข้างในนี้และถ้าเกิดว่ามี validation function ใส่ข้างในนี้ได้ครับไม่ต้องเพิ่ม functions ข้างในนี้เพราะว่า React จะจำได้ functions no need to add functions into React or into the dependency array because React will remember functions. Only need to add variables into the dependency array. อันนี้คือ dependency array. Okay. So with that, we have a decent we have a decent login method, aol.com, or sorry, test@test.com, and login ถูกต้องครับ and successfully logged in and logged out. Awesome. ทำความสะอาดนี้นิดหน่อยได้ไหมครับได้ครับถ้าเกิดว่าอยากข้างบนเขียนว่า const is valid, email is validและอาจจะเห็นแบบนี้ได้ครับ email ทีนี้และ const is valid password is valid so ทีนี้แค่จำเป็นต้องเขียนว่า email is valid password is valid password is valid and email is valid เหมือนกัน at aol.com and login ได้ครับ okay so อันนี้ถูกต้องครับมี enabled หลังจากมีvalidation check แล้วและ log out ได้ครับแต่ว่าจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าเราเขียนถูกต้องข้างในนี้และทีนี้ถูกต้องไม่มีวิธีของเช็คถ้าเกิดว่าไม่มี validation so ผมอยากเช็คว่าโอ้ยยังไม่มี valid อันนี้ไม่มี password อันนี้ควรไป disabled so อันนี้เขียนว่า else set login คือ disabled คือ true and then we should be able to at เปลี่ยนไปนั้น and ลบไปได้ครับ so these two have to be thereและหลังจากนั้น login ได้ครับ log out ได้ครับและทีนี้ at aol.com และมี password ทุกน้องและถ้าเกิดว่าจะลบ password หรือถ้าเกิดว่าจะลบ at symbol และเขียน password ไม่มีเปลี่ยนไปถึง login เพราะว่า set login disabled okay
so with that แค่อยากแสดงว่าใช้ useEffect กับวิธีข้างหลังทีนี้ dependencies ใช้วิธีอย่างไรครับและใช้ทั้งหมดวิธีนี้เพื่อทำ validation และใช้ useState อย่างไรครับ so let's recap what we did เพราะว่าเราทำเยอะมากข้างในวิดีโอนี้ so recap เราสั่งทั้งหมดนี้จาก scratch ครับเราใช้ header และที่เด็กมี header แบบนี้และใช้ custom buttons ของเราครับ custom button มาจากที่ไหนครับ custom button มาจากที่นี้ครับและที่เด็กเราเพิ่มวิธีของ custom button และเพิ่มสิ่งที่และเปลี่ยนไปถึงวิธีนี้ครับและเราออก variables ใช้ deconstruction และ spread operator แบบนี้ครับและใช้ variables ตัวเองข้างใน button และหลังจากนั้น other props จะมี on click และมี disable ทั้งหมดข้างในมาใน other props แล้วครับและหลังจากนั้นสั่ง card element มี card element มีแค่ props.children และมี styling และหลังจากนั้นมี input element และ input element ใช้วิธีเหมือนกันจาก button element ใช้วิธี destructuring ได้ครับข้างใน input element ถ้าเกิดว่าอยากลบทั้งหมดนี้ได้ครับและใช้ element destructuring ที่นี้ก็ได้ครับและเราเพิ่ม on change เราแสดงว่าใช้ react forward ref ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องใช้นั้นในอนาคตถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป forward ref จึง on change วิธีใช้อย่างไรได้ครับ so showed how to refactor ถ้าเกิดว่าใช้ ref ที่เด็กเปลี่ยนไปถึงวิธีของ use state และในสถานการณ์นี้ใช้ use state กับ dictionary และทำให้ validation ข้างใน dictionary แล้วครับใช้อย่างไรครับและมีวิธีของ on change handler ใช้ setting email ทีนี้และ on is valid หรือไม่มี valid และ is valid สำคัญมากทำไมครับเพราะว่าเราจะมาข้างบนและใช้วิธี is valid ข้างในนี้และข้างบนมี destructuring ของ email และ password so that was a lot แค่อยากใช้วิธีของ log in หรือไม่ log in เยอะมากแต่ว่าทั้งหมดข้างใน single page application so มี validation กับ login ด้วยครับกับ validation ใช้ useRef validation ข้างบนและนี่วิธี passive validation method ไม่มี active แต่ว่าใช้ได้ครับและที่นี่คือ more active validation ข้างใน project ของเราครับและหลังจากนั้นมี yeah I think that's it it's more valid activate or me more valid more active validation และล่าสุดไปถึงถ้าเกิดว่า if email is valid และ password is valid ใช้วิธี email is valid ข้างหลังที่นี้ได้ครับและ password is valid ข้างหลังที่นี้ได้ครับและไปถึง props login handler และข้างใน home.login handler มีวิธีที่นี้ครับและแสดงว่าใช้ local storage อย่างไรถ้าเกิดว่าเป็น login แล้วครับ refresh หลังจาก login และทีนี้จะไม่มีปัญหา refresh ก็ได้ครับและ log out ได้ครับ and that's really it so ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody